สวัสดีครับวันนี้ช่องMT15นะครับวันนี้จะไปบริจาคเสื้อผ้าที่หมู่บ้านแม่ตาแมวนะครับผมไปชมกันเลยครับหวานเลยใส่น้ำก็ขึ้นรับเลยครับ